สำหรับคลิปนี้ครับผมจะมานำเสนอที่ยิงเบเบที่ได้ลองทำดูโดยการต่อเข้ากับมอเตอร์นะครับจะให้ดูว่าการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับโดยเราจะทำการเชื่อมต่อนะครับโดยการเอาตัวหัวลันเชอร์เดิมๆเนี่ยมาดัดแปลงนิดหน่อยแล้วก็ต่อเข้ากับสายอ่อนของมอเตอร์นะครับเนี่ยเป็นสายอ่อนซึ่งพอเราใช้สายอ่อนเนี่ยเราจะสามารถควบคุมตัวหัวยิงได้ไม่งั้นถ้าเอามอเตอร์มาต่อตรงหัวเลยเนี่ยมันจะหนักไปนะครับมันทำให้เราจัดการจัดแต่งตำแหน่งของมันได้ลำบากนะครับแต่พอเป็นแบบนี้ก็จะสะดวกขึ้นครับตรงสายอ่อนมันก็จะสามารถนำแรงหมุนของตัวมอเตอร์ส่งมาผ่านสายลวดข้างในมาส่งถึงตัวยิงได้เลยโดยที่ไม่ต้องยกมอเตอร์มาไว้ตรงที่ยิงเองนะครับแล้วก็จะสะดวกในการปรับเปลี่ยนมุมครับตัวนี้เป็นตัวปรับแรงดันมอเตอร์นะครับเราจะต่อสายไฟเข้ามาตรงสวิตช์แล้วก็เอาสวิตช์มาทากาวร้อนติดกับตัวลันเชอร์ไว้เพราะว่าเราจะต้องใช้การกดสวิตช์ปุ่มซ้ายปุ่มขวาปุ่มหยุดครับตัวนี้ก็จะเร่งความแรงของมอเตอร์ได้นะครับผมตั้งไว้ให้100เพื่อจะลองหมุนดูสุดแรงมันก็คือแรงสุดที่มอเตอร์ทำได้ครับนี่คือเบเบดไดเวอร์เป็นแบริ่งครับซึ่งปกติแล้วเวลายิงบนพื้นเนี่ยลงสนามเนี่ยมันจะนิ่งมากแต่ว่าพอปรับ100เนี่ยหมุนปีนขอบเลยทีเดียวนะถ้าเราจะลองปรับดูเป็นระดับปกติที่ผมใช้คือประมาณครึ่งหนึ่งครับ50 ถึง 55อันนี้ตั้งไว้56กับมันปรับยากนิดหนึ่งบวกลบได้นิดหน่อยเดี๋ยวเราหมุนให้ดูตัวนี้ตั้งไว้หมุนขวานะครับผมจะเปิดสวิตช์หมุนขวาครับเนี่ยนะครับหมุนได้แรงเลยเหมือนชุดด้วยตัวลันเชอร์ทั่วไปเลยนะครับทีนี้ผมลองหมุนซ้ายให้ดูนะครับทีนี้สปีกเกอร์หมุนขวาไปแล้วลาใส่ก็ต้องใช้ความคุ้นชินนิดนึงเพราะเราจะมองไม่เห็นร่องนะครับแต่ถ้าจะยกขึ้นมาก็ได้เพราะว่าตัวนี้ผมทำให้มันยกขึ้นยกลงได้จะหมุนซ้ายเนี่ยเห็นไหมแรงมากตัวนี้เหล็กมันหนักนะมันหมุนเยอะแต่ก็ได้อยู่เราก็สามารถปรับได้ครับจะปรับความแรงให้เหลือสัก40 35ได้หมดนะแล้วแต่ว่าเราต้องการชุดแรงชุดเบาครับตัวนี้เอาเขาเรียกว่าอะไรขาดตัวจับขาไม้นะครับมาแล้วก็เอาสายอ่อนยัดลงไปในที่จับไม้แล้วก็เอากาวร้อนทาตัวนี้จะเป็นสายอ่อนที่เรายึดไว้กับสปริงของขาตั้งพอดีซึ่งมันทำให้ไม่เกิดการโยกเยกขึ้นเวลาเกิดแรงหมุนนะครับพอเราตั้งให้มันเอียงแบบแฟลตชูดเนี่ยมันก็จะได้เอียงอย่างนั้นไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีสายอ่อนไปยึดกับสปริงต้องมานั่งไขน็อตให้มันแน่นเพื่อไม่ให้มันขยับแต่พอเรามีสายสปริงมาบีบตัวสายอ่อนไว้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวยิงมันเอียงได้ตลอดครับอันนี้เป็นการยิงของตัวจัดเมนนะครับก็จะเห็นว่าเราสามารถทำแพทเทิร์นดอกไม้ได้เพราะว่าเราตั้งให้ตัวลันเชอร์มันเอียงอยู่ครับเพิ่มอีกหน่อยเพราะเมื่อกี้นี้มันไม่ค่อยปีดขอบนะค่อยดูหมุนขวานะครับอันนี้เห็นไหมแรงสุดๆคือทำไว้เพื่อเล่นเองคนเดียวครับแล้วก็ให้จะได้จำลองการยิงของอีกฝั่งหนึ่งด้วยเพราะว่าถ้าเรายิงผัดกันเทลูกจังหวะที่มันลงพร้อมกันเราจะไม่สามารถจำลองแบบนั้นได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะสามารถ
สะดวกในการฝึกฝีมือเล่นคนเดียววันนี้ลอง2 ลูกดูจะให้ตัวลันเชอร์ยิงเป็นแฟลชใช้ตัว Attack หรือว่าจะให้ยิงถ้าให้เพย์เซฟหน่อยก็คือยิงตัวสายสเตมิน่าหรือดีเฟนส์ครับก็คือตั้งไม่ต้องแรงเยอะแล้วก็ตัวยิงก็ตั้งให้มันราบกับพื้นแล้วก็ให้มันลงตรงกลางส่วนเราก็ยิงจากตัวสาย Attack ก็ได้โดยการทำแฟลชชูนะเดี๋ยวผมลองให้ดูว่าเครื่องมันสามารถจำลองการยิงได้ทุกรูปแบบจริงๆเผื่อยิงดีกว่ายิงเองด้วยเพราะว่ามือตัวเครื่องมันค่อนข้างนิ่งถ้าเป็นมือเราบางทีดึงเองเนี่ยมันก็มีแบบไม่นิ่งบ้างถ้าเราจับไม่ดีแต่ตัวยิงเนี่ยแฟลชยังไงก็ออกยังไงก็ลงไม่ออกแน่นอนเดี๋ยวลองเปลี่ยนมาเป็นยิงซ้ายคู่กับตัวยิงขวาให้ดูครับเวลายิงก็ต้องคอยกดสวิตช์นิดนึงนะฮะเมื่อพร้อมกันจะเห็นแล้วว่าจังหวะแรกๆของตัวสาย Attack เนี่ยมันค่อนข้างแรงถ้าเรารอให้อีกลูกนึงลงไปเนี่ยมันอาจจะเสียแรงตรงนั้นไปแล้วมันก็จะไม่เหมือนกับตอนที่เราแข่งกับคนอื่นจริงๆนะครับลองสลับกันบ้างเปลี่ยนได้หมดครับจะเอาตัวไหนไปยิงก็ได้ทำได้หมดแต่ว่าตัวแง่งของมันที่เกี่ยวสำหรับบางลูกมันก็ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าการที่เอามือไปยัดตรงนั้นน่ะมันไม่ถนัดเหมือนการที่เราเอาลูกเบสไปใส่กับตัวลันเชอร์เองเพราะว่าพอเราใส่ตัวเนี้ยมันจะหมุนไปเรื่อยมันไม่ขืนเราแต่เท่าที่ทำอันนี้มันต่อสายอ่อนกับมอเตอร์อยู่มันก็ขืนอยู่ประมาณนึงแต่ว่ามันจะไม่ถนัดเท่าตัวลันเชอร์จริงที่มันจะมีล็อกให้เราครับสามารถขืนได้นิดนึงครับอันนี้ลองจะให้ดูนะครับว่าตอนที่เราดัดแปลงตัวลันเชอร์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยต่อเข้ากับตัวสายอ่อนเนี่ยทำยังไงครับแกะมาจะเห็นข้างในมันจะมีไอ้แท่งเนี้ยที่มันมีหน้าที่เอาไว้หมุนแถบขาวดำเพื่อให้มันไปตีค่ากับเบโค้ดเบล็อกเกอร์ครับเราก็สลับด้านออกมามันจะหมุนมันจะมีปลายให้มันหมุนได้พอดีเนี่ยขอให้เราหมุนไอ้แท่งเนี้ยตัวลันเชอร์ตัวแง่งมันก็จะหมุนตามครับอันนี้เป็นที่จับที่มันอยู่ในหัวสายอ่อนของสว่านนะครับเอามาให้ดูหนึ่งว่าเวลาทำไงแล้วก็แค่เอาไอ้ตัวยึดเนี้ยไปยึดกับตัวแท่นนี้ให้ได้ประเด็นนี้มันคนละรุ่นกันมันเลยไม่ยึดนะสมมติว่ามันยึดแล้วกันเนี่ยถ้ามันยึดเราก็แค่เรียกเอาลำดับเอาความยาวที่เราต้องการครับแล้วก็มาเสียบเข้าที่เดิมกับตัวลันเชอร์ที่เราแกะไว้ครับพอมอเตอร์มันหมุนมันก็พาสายอ่อนหมุนเราก็ส่งให้ตัวลันเชอร์หมุนตามเนี่ยเราก็ประกอบนิดนึงให้มันหน้าตาเสร็จสมบูรณ์นะครับที่ทำแบบนี้คือเหมือนแบบมันช่วยลดแรงเหวี่ยงของการยิงแต่ละครั้งได้เพราะว่าถ้าเราทำแบบเปลือยๆเนี่ยเหมือนมันไม่มีอะไรไปช่วยยึดตัวแง่งมันจะทำให้เหวี่ยงเกินไปพอเหวี่ยงไปเบสมันก็จะไม่ตกนะพอมันเหมือนโดนเหวี่ยงแล้วเกี่ยวไปเรื่อยๆมันจะไม่มีโอกาสที่จะตกพื้นเลยหรือถึงตกก็เบานะครับนี่ครับดูว่าไอ้สีทองข้างในก็คือไอ้ที่จับแบบนี้แหละที่มันอยู่กับสายอ่อนนะเรายึดแกนไว้เนี่ยให้ดูนะครับแล้วก็เอากาวร้อนอัดเข้ากับตัวที่จับขาไม้นะครับผมลงไปไม่เยอะก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้โยกอะไรนะก็แข็งแรงดีนะหรือว่าเราจะลองเปลี่ยนมาใช้ตัวลันเชอร์รุ่นใหญ่แบบนี้ก็ได้ครับ LR นะครับซึ่งมันจะอาจจะดีตรงที่ว่าถ้าเราไม่มีที่ปรับแรงดันมอเตอร์แล้วเปลี่ยนทิศทางการหมุนไม่ได้อะเราไปซื้อที่ปรับแรงดันหรือว่าแค่ซื้ออย่างเดียวให้มอเตอร์หมุนขวาส่วนใหญ่มอเตอร์ที่เราหามามันจะหมุนขวาอย่างเดียวครับนั่นหรือว่าถ้าจะให้มันหมุนซ้ายก็ต้องมานั่งต่อสายไฟเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถ้าง่ายๆก็ถ้าให้มันหมุนขวาไปเลยอย่างเดียวแล้วเราก็ใช้วิธีเปลี่ยนทิศทางโดยการเซตที่ตัวลันเชอร์
แบบ LR เอาเองนะครับซึ่งตัวนี้มันปรับได้จากบาร์ของเราใช่ไหมพอเราเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาก็ใช้ได้หมดแล้วก็ปล่อยให้มอเตอร์มันหมุนขวาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเฟืองข้างในมันจะจัดการเองว่าพอหมุนแล้วอ่ะตัวชูตมันจะซ้ายหรือขวาอย่างที่เราดึงครับแต่ว่าจะต้องเอาดึงสายทิ้งไปนะครับแกะข้างในออกให้เหลือแต่ตัวฟันเฟืองกับตัวหมุนเท่านั้นอันนี้ให้ดูว่าถ้าเป็นลันเชอร์รุ่นเก่าต้องเอาตัวที่เป็น LR นะถ้าเอาแค่แบบขวาอย่างเดียวมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับนี่ให้ดูตัวเก่าๆที่ผมเคยลองทำไว้นะก็ไปหาซื้อที่จับไปเรื่อยอันนี้ดันซื้อผิดแม่งดันตัวมันเองมีสปริงด้วยยิ่งข้างแรงเหวี่ยงเละเทะไปใหญ่นะครับอันนี้เป็นที่จับของจานเจียนะครับเรามายึดกาวดูก็ไม่รอดสังเกตว่าเหล็กก็หนานะแข็งแรงนะแต่ว่าพอมันหมุนนะมันสู้แรงเหวี่ยงของเบสรุ่นหลังๆไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับอันนี้เป็นมอเตอร์ประมาณ6 โวลต์เอาไม่อยู่ครับมันแรงหมุนไม่พอนะครับแล้วก็เอากาวร้อนทายึดกับไอแกนนี้แล้วก็ใส่ตัวแง่งยิงเหมือนกันเนี่ยเอาอันนี้มาใส่สีดำก็ไม่รอดดูก็รู้ครับว่าเวลาหมุนจะเกิดแรงเหวี่ยงเยอะแน่นอนแล้วก็เบสจะไม่ลงแรงนะครับไม่รอดอันนี้ไม่รอดนะครับเลยต้องใช้มอเตอร์ตัวใหญ่ขึ้นนะลองหาดูประมาณมอเตอร์12 วัตต์นะครับใช้ได้อยู่โอเคก็ขอบคุณมากครับที่รับชมไปเบอร์เบย์ครับสวัสดีครับ